很帅，เขินเลย害羞，害羞害羞吗？你们觉得？ไม่เห็นเขินเลย ใครไม่เห็นเขินกับผมวะ你不害羞不用害羞เป็นกันเองครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันโอเคได้วันนี้เต็มที่อยู่แล้ว我说不用害羞今天我们是一家人他说对今天我拼了เมื่อกี้นี้โดนทีมงานแกล้งครับ刚才工作人员捉弄他ก่อนที่จะออกมาซาวเช็คไปในทีมงานบอกว่าอุ้ยเหลือแค่มีมาแค่แถวหน้าแถวเดียว就是工作人员说你知道吗今天我们彩排环节只有第一排的粉丝们在บอกว่าทุกคนหนีไปเที่ยวกันหมดแล้ว他说今天后面的人都去玩了แล้วเราก็เชื่อด้วยประเด็นนี้然后他相信了บอกเลยว่าเศร้าเลยนะ他有点难过耶หนักด้วยเลยใช่你们怎么能让霸道总裁难过จะทำให้คุณทีของเราหนักกลัวเศร้าได้ไงใช่ไหมเป็นไงกันบ้างสบายดีไหมครับ怎么样大家好不好最近你知道吗刚才这边说好不好他说太帅了已读乱回了这边说太好了见到你就好了เมื่อกี้ถามเพื่อนว่าสบายดีไหมคนนี้นะ就是你对不对เขาบอกว่าโอ๊ยหล่อมากหล่อเกินโอ้ย谢谢谢谢แล้วทุกคนบอกว่าดีแล้วได้เจอก่อนครับผมดีใจเหมือนกันก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาจัดการคอนที่หนานหนิงด้วย他很高兴可以来到这里因为这是他第一次来到我们南宁的飞空活动จะตั้งใจทำให้เต็มที่所以他会努力做到最好บอกเลยว่าเหมือนป้ามาเหมือนป้าเลยบอกเลยว่าวันนี้เตรียมโชว์มาหลายโชว์มาก今天有非常多的表演อยากให้เราติดตามมองคิดว่าทุกคนจะชอบนะ想让大家敬请期待一下你们应该会很喜欢哦好问一下是喜欢哦还是喜欢什么交本喜欢我喜欢你们对แสดงว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่แถวแรกขอเสียงทุกคนหน่อย所以我们今天不只是第一排来哦我们2、3、4、5、6到最后一排来尖叫声哦很可爱可爱那你爱吗我爱你们我爱你们兴奋了吗？没有啊。看到你就饱了，开蒙那个饮料。哦。毕竟是面包。เพราะว่าเป็น小面包。小面包。ขนมปัง啊。什么？很香，หอมมากหอมมากทุกคนบอกว่าหอมหอมมากอ๋อโอ้ย香不香这个问题得问我就我站在旁边了香香甜甜香香甜甜小面包แต่ที่นี่อากาศดีมากจริงเหรอชอบอากาศที่นี่ชอบมาก这里的天气很好他喜欢多来他是ต้องมาบ่อยๆ如果喜欢要常来แล้วถ้าเกิดมาบ่อยๆอย่างเงี้ยจะมาเจอกันหรือเปล่า那如果常来的话你们要来找他吗สัญญาหรือเปล่าภาษาจีนเป็นอะไร发誓发誓发誓โอ้发誓สัญญานะ每天都来哦这样你在哪里买个房子给他ทุกคนบอกว่าอยากให้มาทุกวันทุกวันเลยเหรอพี่บอกเขาว่าถ้างั้นซื้อบ้านที่นั้นยังดีกว่าไหมให้เป็นคำจ่ายให้ซื้อให้หน่อยให้他买栋房รอเล่น开个玩笑ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่งั้นเดี๋ยวจะไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำโชว์ให้เต็มที่ทุกคนได้ดู他说好那接下来的话呢就拜托大家多多给他鼓励支持一下咯然后呢他要先换一下衣服稍后给大家带来更加精彩的表演谢谢